ดีค่ะทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องPangponJS นะคะคลิปนี้เนี่ยก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะเราก็จะมา unbox MacBook นะคะแล้วก็ accessory ต่างๆนะคะที่เราได้มารวมถึงบอกพิกัดต่างๆนะคะไว้ในใต้คลิปเลยเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
พิกัดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทาง Apple นะคะหรือว่าพิกัดอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะที่เราได้ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแนบไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทุกคนก็สามารถคลิกลิงก์นะคะแล้วก็ไปซื้อตามกันได้นะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย